ล่องนี้เลยเอ็นมาล่องขวาเลยเอ็นมาล่องขวาถอยหลังก่อนถอยหลังมาล่องขวาถอยหลังก่อนถอยหลังลงล่องขวาถอยหลังหลุดแล้วนะ